สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่วันนี้ครูแหม่มจะมาสอนเทคนิคการพูดซ้ำนะคะช่วยให้เด็กๆออกเสียงนะคะชวนเด็กๆออกเสียงเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะก็ใช้กับหนังสือหรือว่าเหตุการณ์ประจำวันอะไรก็ได้นะคะเช่นอู้ไก่ไก่กระตากกระตากไก่กระตากกระตากเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะเราพูดซ้ำๆนะคะพูดซ้ำๆไปก่อนให้น้องสนใจนะคะไก่กระตากกระตากไก่กระตากกระตากเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะเราจะเปิดหน้าใหม่เราก็บอกว่าเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะเสียงก็เป็นประมาณโทนแบบโทนดนตรีหน่อยนะคะไก่กระตากกระตากไก่กระตากกระตากเอกเอกเอกให้มีแอคชั่นในร่างกายนะคะให้เขาสนุกให้เขาสนใจนะคะแล้วก็มองเขาด้วยนะคะเอกเอกเอกก็ชวนเขาทำเอกเอกเอกสิลูกอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างต้องดูว่าเด็กชอบไหมนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่สอนน้องคนเดียวก็เอาน้องนั่งตักได้เลยค่ะนั่งตักแล้วก็เอกเอกเอกชวนเขาทำไปด้วยได้เลยนะคะเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะได้อีกคำหนึ่งใช่ไหมใช่ไก่กระตากกระตากนกจิ๊บจิ๊บนกจิ๊บจิ๊บนกจิ๊บจิ๊บนกออกเสียงจิ๊บจิ๊บนั่นเองไหนแล้วไหนลูกออกเสียงจิ๊บจิ๊บสินกจิ๊บจิ๊บนกจิ๊บจิ๊บก็ให้ความสนใจกับตัวเขาให้เขาได้ตอบโต้ตอบสนองกับเรานะคะไม่ใช่เล่นอยู่คนเดียวนะแล้วก็เอาเมื่อกี้ลืมเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะต้องเคาะเคาะเคาะก็จะได้คำศัพท์เพิ่มมาคำว่าเปิดไก่กระตากกระตากนกจิ๊บจิ๊บนกจิ๊บจิ๊บพึ่งบี้บี้พึ่งบี้บี้ไก่ทำไงไก่ไก่กระตากกระตากไก่กระตากกระตากนกจิ๊บจิ๊บนกจิ๊บจิ๊บนกจิ๊บจิ๊บไหนไก่อะไรนะไก่อะไรนะชวนเขาออกเสียงนะคะให้จังหวะถ้าน้องยังไม่ได้ก็ก็อ้าปากให้น้องออกเสียงชวนน้องออกเสียงค่ะไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะไก่เวลาคุยกับเด็กให้คุยสำเนียงปกติธรรมดานะคะแต่ว่าอย่างคำที่จะให้น้องออกเสียงให้น้องมีส่วนร่วมเราก็พูดชัดๆเช่นไก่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 กระตากกระตากไก่กระตากกระตากได้คำอะไรก็เอาคำนั้นมาก่อนนะคะไม่ต้องเป็นกังวลนะคะกบแล้วค่ะกบอบกบอบนกจิ๊บจิ๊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 บนะคะเพิ่มตัวเราเพิ่มเสียงเพิ่มท่าทางแล้วก็ให้เวลาให้น้องได้พูดโต้ตอบนะคะเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะนะคะเพิ่มความสนใจไก่อะไรนะไก่อะไรนะไก่กระตากกระตากไก่กระตากกระตากนกจิ๊บจิ๊บนกจิ๊บจิ๊บหมูอูดหมูอูดว้าวแมวทำอะไรอ่ะแมวเมียวเมียวแมวเมียวเมียวนะคะให้คุณพ่อให้คุณแม่ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะได้ผลยังไงก็มาเล่าให้ครูแหม่มฟังด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย